ร้านเลยค่ะเข้าร้านเลยเหรอครับอเล็กครับนี่คุณเขาบอกว่าร้านมัสเตอร์บีร้านเงียบเอาจริงป่ะครับคือไม่ได้เข้าไปเลยนี่รู้สึกผิดอยู่ เพราะว่าเราไม่ค่อยว่างครับผมแล้วก็เดือน2 เดือนเองครับแต่ก็เดือน2 เดือนเองแต่ว่ายังอยู่ร้านยังอยู่ดีมีชาบูเพิ่มด้วยครับตอนนี้เพื่อนรายงานผลประกอบการมาบ้างไหมครับว่าเป็นไงก็เรื่อยๆครับผมตอนนี้มีชาบูด้วยนะครับผมเหมือนคนเห็นเราไม่ค่อยโปรโมทก็เลยมองว่าแบบว่าเราถอนหุ้นหรือเปล่าหรือว่าก็นี่ไงเราต้องเข้าไปบ้างแล้วแหละแต่เราจริงมันเป็นสิ่งที่เล็กควรทำอยู่แล้วครับแต่ว่าแค่ไม่ค่อยว่างงานเราเยอะขึ้นหรอเราเยอะขึ้นเวลาไม่มีเวลาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเพราะว่าตอนนี้ทำรายการไงโยงทำรายการของตัวเองครับผมเดี๋ยวก็คิดว่าจะเอารายการไปถ่ายที่ร้านตัวเองอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมว่าเรามีทำงานเยอะจนแบบไม่มีเวลาเข้าไปช่วยเข้าใจครับผมคือตอนนี้มีเมนูใหม่เป็นชาบูเขาก็รอให้เราเข้าไปถ่ายโปรโมทให้อยู่หน้าที่หลักของเราในร้านคืออะไรครับตอนนี้ก็เนี่ยแหละครับก็ประชาสัมพันธ์ PR อะไรอย่างนี้ครับผมยืนยันว่าไม่มีดราม่าเนาะเกิดขึ้นในร้านไม่มีเอามาจากไหนกันนะนั่นน่ะสิเนี่ยเห็นเราเงียบไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวนี้อ๋อนี่ไงก็เนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยครับพี่ๆที่ถามเพราะว่าร้านมอนสเตอร์บีมนะครับผมร้านเนื้อย่างและชาบูตอนนี้อยู่สุขนสวัสดิ์ซอย30ครับผมครับนี่บอกเราห่างเลยด้วยอ่ะอีกทีอ้าวครับห่างก็ห่างไงฮะไม่รู้เขาเปล่าครับผมเต้ยแค่ไปต่างประเทศแค่นั้นเองครับผมแต่ยังเจอกันปกติเหมือนเดิมค่ะเวลาเจอกันเหมือนเดิมไหมคะก็ต้องหาเวลาครับผมต้องหาเวลาเจอกันเหมือนเดิมเพราะว่าเต้ย2 เรื่องเต้ยถ่ายละคร2 เรื่องแล้วตอนนี้ก็ไปต่างประเทศอีกอะไรเงี้ยฮะก็เดี๋ยวกลับมาก็ต้องหาเวลาเจออยู่แล้วเขากลับมาวันไหนกันเลยคะกลับวันพุธนี้ครับผมไปรับสนามบินไหมคะไม่ว่างแต่ได้ไปส่งแต่ว่าวีดีโอคอลหากันตลอดเวลาก็คุยกันต่อใช่ครับผมแล้วเพราะว่าวันพุธนี้ไม่ว่างเพราะว่าเล็กไปถ่ายรายการอาหารของเล็กครับผมทางช่อง YouTube มีบัตรอะไรนะฮะไม่ค่อยลงรูปเลยหรือไปไหนมาไหนด้วยกันก็ไม่ค่อยลงรูปปกติก็ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้เราไม่เคยมาวางแผนว่าจะต้องลงรูปคู่นะเดี๋ยวคนจะหาว่าหายไปนะคือเราก็ธรรมชาติของเราครับผมถ้าเกิดไปเราไปที่ไหนมีโอกาสเราอยากลงกันเองเราก็ลงครับผมไม่ได้แบบบังคับหรือว่าต้องมาพยายามที่จะลงรูปอะไรอย่างนี้อย่างช่วงนี้เต้ยเขางานเยอะเนี่ยเขามีอ้อนมีขอกำลังใจแล้วบ้างไหมคะก็มีเหนื่อยมีเครียดเหมือนกันครับผมแล้วก็ก็ต้องให้กำลังใจครับผมวิธีการให้กำลังใจของเราคือก็บางทีก็แค่อยู่ข้างๆก็พอแล้วให้เขารู้ว่าเราอยู่ข้างๆเจอเพราะว่าเขาตอนนี้เขาทำหลายอย่างนะละครงานต่างๆของเขาอะไรเงี้ยก็มีเรื่องบางทีก็มีเรื่องเครียดมาปรึกษาบ้างสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องอยู่ข้างๆเขายากไม่เล็กพอก่อนหน้านี้ไม่ลงรูปคู่กันก็โดนจับตามองพอห่างกันก็โดนด่าก็เป็นธรรมชาติของวงการเราอยู่แล้วก็คนก็จะคอยดูอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่ยังดูกันอยู่ครับแบบว่าล่าสุดนิวประกาศจะแต่งงานข่าวดีปีหน้าแล้วครับคู่เราล่ะฮะจะแต่งไหมคู่เราว่าแบบเล่นไหมฮะเล่นไหมดีใจกับมิวด้วยครับผมแล้วคู่เราเหรอฮะได้คุยกันไหมวันนั้นไปเจอกันมาหนิไปสั่งสรรค์กันผมไม่ได้ไปมั่วซั่วจริงๆเลยอะไรวะอย่างวะคู่เราเหรอฮะนี่มันคุยกันเล่นก็ก็มันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดอยู่แล้วผมสำหรับตัวเล็กนะเล็กก็ต้องคิดอยู่แล้วเพราะว่าก็จะ30ละก็แต่ถามว่ามันคือเราเองอ่ะเราพูดไงดีอ่ะเล็กก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเรา2 คนว่าผมเชื่อว่าความรู้สึกว่าพร้อมอ่ะมันจะมาเองเมื่อเรารู้สึกว่าพร้อมซึ่งตอนเนี้ยยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านงานด้านชีวิตของเราด้วยด้านชีวิตคู่ด้วยด้านความเป็นเรา2 คนด้วยมันยังมีอะไรที่ต้องยังรู้สึกว่า
อยากจะให้มันพัฒนาไปมากกว่านี้ก่อน ตัวเล็กเองเรามองไว้ว่าอายุประมาณเท่าไหร่ที่จะเหมาะสม จะพร้อม เรียกว่ายุคนี้มันไม่อยากเอามาจริงๆก็เมื่อก่อนก็เคยคิดครับผมว่าแบบไม่อยากเกิน 35นะไม่อยากเกิน 38นะแต่ว่าตอนนี้คือไม่อยากให้มันมีอะไรมากะเกณฑ์ว่าจะต้องเมื่อไหร่จะต้องเท่านี้นะเดี๋ยวแบบเหตุผลนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าคือครอบครัวชีวิตคู่มันสำคัญกว่าเวลาหรือว่ามัน แม้แต่ตอนนี้เรารู้สึกอยากมีครอบครัวแล้ว อยากมีตั้งนานแล้ว แต่ว่ารอองค์ประกอบทุกอย่างพร้อมถูกไหม ใช่ รอเวลาศึกษาดูใจกันให้ลึกซึ้งกัน ต้องละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ เราพร้อมแล้วเราไปถามเต้ยไหมว่าเต้ยเขาพร้อมไหม เราก็ยังไม่ได้พร้อม เรายังไม่พร้อมแต่ ใจเราพร้อมอยากพร้อม อ๋อก็ไม่ได้ถามขนาดนั้นครับผมแต่ว่าอะ อ๋อไม่มีนะคะ ซับซ้อนนะโตขึ้นต้องซับซ้อนขึ้นอยู่แล้วครับผม หรือเราเก็บเงินค่าสินสอดเยอะๆกัน เออก็ ก็ด้วย เก็บไปเรื่อยๆฮะเก็บไปเรื่อย โอเคนะโอเค ๆอาหารของอเล็กครับผม YouTube ครับผม พี่หนุ่มเหมือนห่วงกว่าเลยก็แต่งงานกับเต้ยไงก็ไม่รู้ที่โอเค พี่หนุ่มไม่ห่วงหรอกพี่หนุ่มเข้าใจใช่ไหมครับ เขา40แล้วเขายังไม่อยากแต่งเลย เอาลงไว้ ตรงกัน